คุณโดมคุณมาทำอะไรที่นี่คุณโดมคุณโดมทำอะไรที่นี่คะสิคุณทัศนัยคุณกระจ่างตอนแรกผมมีเรื่องที่จะคุยกับคุณกระจ่างแต่ไม่คิดว่าคุณสีจะอยู่ที่นี่ด้วยผมคงไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับใครตรงนี้ขอตัวนะคุณโดมคะคุณโดมผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมค่ะฉันขอตัวไปคุยกับคุณทัศนัยก่อนนะคะครับเชิญทางนี้ค่ะบอสคะมันแปลกไหมคะที่สีจะรู้จักกับผู้ชายทุกคนไม่เห็นรู้เลยว่าคุณทำงานคุณกระจ่างทีนี้คุณก็รู้แล้วนะคะ ฉันไม่ค่อยอยากจะบอกใครนะคะว่าฉันมาทำงานออฟฟิศเพื่อแก้เบื่องั้นแหละครับ แล้วคุณมาหาฉันที่นี่มีอะไรเหรอคะผมเอามาคืนแล้วคุณรู้ได้ยังไงอะคะว่าต้องเอามาคืนฉันที่นี่คุณไม่ยอมให้ผมรับผิดชอบที่ผมขับรถชนท้ายคุณไม่ให้ผมไปส่งที่บ้านแล้วก็ไม่ยอมให้เอาทะเบียนเนี่ยไปคืนให้คุณผมก็เลยต้องให้เพื่อนผมเนี่ยเช็คข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้เพื่อจะเอาไปเซอร์ไพรส์คุณให้ที่บ้านเลยไงครับ แล้วก็เจอเรื่องเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะเจ้าของรถคันนี้เนี่ยคือของคุณกระจ่างพอผมรู้เรื่องนี้เนี่ยผมก็เลยอยากรู้เรื่องรถก็เลยรีบมาถามคุณกระจ่างผมคงคิดว่าคุณคงเป็นญาติทางใดทางหนึ่งกับเขาอะครับก็แค่อยากรู้จักคุณมากขึ้นอะแล้วก็มาเจอคุณพอดีสรุปคุณเป็นอะไรกับคุณกระจ่างเหรอครับฉันไม่ได้เป็นญาติกับคุณกระจ่างหรอกค่ะเราทำงานด้วยกันเฉยๆส่วนเรื่องรถเนี่ยที่เป็นชื่อเขาก็เพราะว่าฉันซื้อต่อเข้ามานะคะแต่ว่ายังไม่ได้โอนเรื่องทะเบียนอะไรให้มันเรียบร้อยเท่านั้นเองไม่มีอะไรแล้วว่าโรดมล่ะครับเขามาทำอะไรมาหาคุณเหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะไม่รู้เหรอครับที่คุณบอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ยแต่ผมเจอเขาที่ออฟฟิศคุณเนี่ยถ้าคุณไม่เชื่อผมเนี่ยก็ลองถามเขาดูสิครับที่เขาเจอผมอะเขาไปหาใครผิดตรงไหนแปลกตรงไหนที่ฝันจะปีนขึ้นไปไกลอยากได้มันอย่างใครเขาตอบหน่อยได้ไหมถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหมใครก็อยากได้ดีพยายามที่แต่บางทีชีวิตก็เล่นตลกร้าย
ให้ฉันจำใจต้องเป็นคนเลว เป็นคนสวยนี่มันดีจริงๆนะ ไม่ต้องทำงานทำการ วันๆก็ไปเจอผู้ชายคนนู้นที คนนี้ทีพี่คุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนนะคะน้ำสิน้ำสิ ก็ไม่เห็นจะโทรคุยเลยนี่คะเอ๊ะหรือว่าโทรศัพท์มันเสีย น้องสิทำอย่างนี้ได้ไง พี่ผ่อนไม่หมดเลยนะ ก็คิดว่าโทรศัพท์มันเสีย ก็เลยเอาไปทิ้งค่ะ แต่ถ้าโกรธขนาดเนี้ยแสดงว่าโทรศัพท์ไม่เสียแล้วล่ะ พี่จะแต่งตอนแหล น้องสิหนูพูดแรงขนาดนี้กับพี่เลยเหรอคะ เพราะมันก็ต้องขนาดนี้แหละค่ะ แล้วจะบอกไว้เลยนะ ถ้าต่อไปจะด่าสิ อยากจะด่าสิมาก็ด่าสิมาได้เลยตรงๆ ไม่ต้องทำแบบนี้สิจะบอกอะไรให้นะคะ ว่ามันช่วยไม่ได้จริงๆ ที่เกิดมาเป็นคนสวยอะมันก็ต้องปวดหัวเรื่องผู้ชายเป็นธรรมดา ซึ่งคนไม่สวย คงไม่เข้าใจหรอกว่าสิไม่มีเวลาว่างที่จะไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่น เพราะว่าไม่มีผู้ชายมองแบบพี่ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าจะอิจฉาเรื่องคุณวโรดมอะสิบอกเลยนะคะ เขาพยายามติดต่อสิมาตลอดเวลาโดยที่สิไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องกระเสือกกระสน พยายามหาทางที่จะไปคุยกับเขา พยายามหาเรื่องที่จะลงทุนกับเขา เพื่อแค่ต้องการที่จะได้คุยกับเขาอะไม่สวยอะก็เหนื่อยหน่อยนะคะ ฉันก็แค่ไม่เข้าใจอ่ะทำไมฉันต้องทำทุกอย่างอยู่คนเดียวเธอไม่เห็นทำอะไรเลย เกิดอะไรขึ้นคุณจุ๊บแจง พี่จุ๊บแจงเขาเหนื่อยอะค่ะ เขาบอกว่าเขาทำงานหนักทำงานคนเดียวไม่ไหวเขาอยากลาออก เปล่าค่ะบอส อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรก็เก็บของ แล้วก็ไปจัดการงานที่ผมสั่งให้เรียบร้อย ค่ะบอส เป็นคุณทัศนัยเองเหรอที่คุณคุยอยู่ด้วยตอนนี้ แล้วเมื่อคืน คุณก็ไปกินข้าวกับคุณทัศนัยมาใช่ไหม ตอนเนี้ยเขาไปไหนแล้วล่ะ บอสคะสิขอร้องอะ ถึงแม้ว่าคุณทัศนัยเขาจะเป็นลูกค้า VIP เนี่ย แต่ผมก็จะบอกคุณสิว่า ผมก็สามารถดูแลคุณได้ไม่แพ้เขาเหมือนกัน หรอคะ ถ้าคุณอยากจะดูแลสิจริงๆอะคุณก็ไปหย่ากับเมียคุณให้ได้ก่อน แล้วคุณค่อยมาพูด ติดแน่วนะคือบ อสคะสิขอร้องอะวันนี้สิเจอเรื่องปวดหัวเยอะมากแล้วสิก็เหนื่อยมากแล้วสิขอร้องสิขออยากอยู่คนเดียวจริง ติดถ้าคุณไม่เชื่อผมเนี่ย ก็ลองถามเขาดูสิครับ
ที่เขาเจอผมอะเขาไปหาใคร คุณโดมคะ คุณยังอยู่แถวนี้หรือเปล่า คุณมีอะไรอยากจะคุยกับผมเหรอครับ พอดีมีคนพูดไม่ดีถึงคุณนะคะ ฉันก็เลยอยากจะมาบอกคุณไว้ คุณทัศนัยใช่ไหม เขาบอกอะไรคุณบ้างอะเขาพูดถึงผมว่ายังไง เขาบอกว่าเขาไปเจอคุณที่คอนโดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นคุณเข้าไปในห้องของผู้หญิงคนหนึ่ง คุณโดม ฉันไม่ได้อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ ที่ฉันมาพูดเนี่ย ฉันต้องการเช็คให้แน่ใจว่าคุณทัศนัยอะไม่ได้แกล้งพูดเพื่อ discredit คุณจริง ครับ สิ่งที่คุณทัศนัยพูดเป็นความจริงครับ เขาบอกอะไรคุณอีกไหมอะคุณมีอะไรอยากจะถามผมจะบอกความจริงคุณทุกอย่างเลย ๆ ก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วล่ะค่ะ ผู้หญิงคนที่ผมไปหาครับ เป็นลูกค้าผมเอง ผมดูแลเรื่องการลงทุนให้เขา ผมรู้นะว่าคุณทัศนัยเขาอยากจะ discredit ผมอะแต่เขาแค่บังเอิญไปเจอผมที่นั่นนะครับ มันไม่ได้มีอะไรจริง ค่ะ ฉันเชื่อคุณนะ แล้ววันนี้ที่คุณมาหาคุณกระจ่าง มีอะไรเหรอคะ มันไม่ได้มีอะไรหรอกครับ เขาแค่อยากรู้เรื่องงานของผม คุณมีอะไรอยากจะถามผมอีกไหมครับ แล้วคุณล่ะคะ มีอะไรที่อยากจะบอกฉันบ้างหรือเปล่า ไม่มีครับ คือคุณกระจ่างเนี่ยเขาทำธุรกิจอสังหาใหญ่โตเลยนะครับเขาคงรวยกว่าผมมากอะการที่มีเงินเยอะๆนี่มันทำให้อะไรมันได้ดั่งใจดีจริงๆเลยนะครับ แบบนี้เขาคงบังคับให้ใครทำตามใจเขาได้ง่ายๆเลย นั่นน่ะสิคะ พี่แกส่งอะไรมาให้ฉันเนี่ย
ผื่อจะไม่เชื่อไงว่าที่ผมพูดเป็นความจริง ตอนนี้แม่ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าคุณสิทธิ์กับวโรดมเนี่ยเขาสนิทกันขนาดไหน แม่จะปฏิเสธก็ได้นะว่าแม่ไม่ได้เป็นอะไรกับวโรดมอะแต่ผมว่าแม่ควรจะทำอะไรกับเรื่องนี้สักอย่างทำอะไรก็ได้ ให้มันเลิกยุ่งกับคุณสิทธิ์สักที ผมต้องการคุณสิทธิ์มาลา เฮ้ย คุณภูมิเรียงเขาอยากจะเจอครอบครัวนุสิแล้วคุณพันธุ์พิษก็อยากจะนัดเจอขึ้นมาอีกคนเฮ้ยเอาไงดีวะนี่เงินทองไหลมาทั้งสองทางนี้จะเอาทางไหนก่อนดีวะ ตอนนี้นะก็อยากนัดเจอพร้อมกันทั้งสองครอบครัวเลยแสดงว่าแผนของเรากำลังจะไปได้สวยนะเว้ยทั้งคุณสุรสิทธิ์คุณทัศนัยเนี่ย คงต้องมาจริงจังกับนุสิเยอะๆแล้วนุสิไปตัดชุดแต่งงานได้เลยสองคนนี้นะต้องคนหนึ่งคนใดเนี่ยได้เป็นสามีหนูแน่นอน ไม่ดี แต่จากสิ่งที่สิรู้สึกอะคุณภูมิเรียงอะน่าจะอยากรู้จักเราจริงๆค่ะ แต่กับคุณพันพิษอะสิว่าเขาแค่อยากจับผิดเราเฉย ป้าเขาว่าอย่างนั้นแหละสองคนเนี้ยคุณพันพิษอะดูน่ากลัวมากกว่าเยอะเลยอะ งั้นเราไปคุยกับคุณภูมิเรียงก่อนดีไหม ก็ได้นะเฮ้ยแต่อย่าเอาอีบานเย็นไปนะเพราะอีบานเย็นไปนั้นไปโชว์โง่เขาจับได้กันพอดีสิยังไงลูกก็ลองเปิดใจกับคุณทัศนัยเขาก่อนนะ อย่างน้อยเนี่ย แม่เขาก็ดีกับลูกนะ ๆก็จริงค่ะ แล้วสิเองก็ชอบคุณภูมิเรียง มากกว่าคุณพันพิษเยอะ ทางนั้นดีเลย ป้าจะนัดคุณภูมิเรียงให้คุณทิวานี่คุยสนุกจริงๆเลยนะคะ คือผมค่อนข้างจะเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ ผมนึกว่าคุณทิวาเนี่ยจะดุสิกนะครับ แล้วคิดว่าลุงเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นเหรอคุณทัศนัยอย่ามาทำอะไรไม่ดีกับลูกสาวลุงนะลุงจะดุมากเลย โอ้กลัวแล้วครับ น่าเสียดายนะคะที่คุณบานเย็นไม่ได้มาด้วย เขาไม่สบายอะค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะชวนมาใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ไว้คุณทิวารีโนเวทบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วฉันอาจจะไปเยี่ยมที่บ้านของคุณนะคะ อ๋อยินดีเลยครับคุณภูมิเรียนแต่ว่าคงอีกสักพักใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าสินะสิครับแหมเขาเป็นคนละเอียดนะครับเขาแบบเดี๋ยวทำนู่นเดี๋ยวแก้นู่นเดี๋ยวเพิ่มนี่ไม่ถูกใจขึ้นมาก็สั่งรื้อทำใหม่หมดเลยเขาคงอยากให้ได้บ้านที่ถูกใจเขาจริงๆนะครับหมดเท่าไหร่ไม่ว่าเลยนะครับ ดีแล้วล่ะค่ะทำบ้านทั้งทีก็ต้องทำให้ถูกใจไปเลย เสียเท่าไหร่ก็เสียไปเถอะค่ะเพราะเราต้องเป็นคนอยู่เอง ไม่เป็นไรค่ะฉันรอได้เพราะถึงยังไงเราก็คงต้องเจอกันไปอีกนาน จริงไหมจ๊ะหนูสิ ค่ะ ทานเยอะนะจ๊ะไม่ต้องเกรงใจต้องกลัวอ้วนนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรับประทานเสร็จแล้วผมคงต้องขอตัวกลับไปดูงานที่โรงงานก่อนนะครับคุณภูมิเรียน อ๋อตามสบายเลยค่ะคุณทิวาแต่ว่าหนูสิช่วยอยู่เดินเล่นซื้อของกับป้าก่อนได้ไหมจ๊ะเพราะว่าทัศนัยเขานัดกับเพื่อนไว้อะจ้ะใช่ไหมลูก ใช่ครับ ได้สิคะ
ขอบคุณหนูสินะจ๊ะที่อยู่ช้อปปิ้งด้วยกันหนูสินี่เลือกของเก่งมากเลยนะถูกใจป้ามากเลยนะจ๊ะ ยินดีค่ะ เดี๋ยวส่งป้าแค่ตัวนี้ก็พอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวป้าไปต่อเอง อ้าวแล้วคุณภูมิเรียนกลับยังไงคะเนี่ย มีคนมารับจ้ะ ค่ะถ้างั้นแยกกันตรงนี้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปจ้ะ คุณโดม หนูสิรู้จักผู้ชายคนนั้นด้วยเหรอ เขาคือคุณวโรดม คนที่สิเจอในงานปาร์ตี้คืนนั้นที่คุณป้าพาไปไงคะ นี่นะ คุณวโรดมที่หนูสิบอกป้าว่าหนูชอบเขาเนี่ยนะ ทำไมล่ะคะ ไม่ได้นะหนูสิไม่ได้ หนูสิต้องไม่คบคนชื่อว่าโรดม หนูสิรู้ไหมผู้ชายคนเนี้ยเป็นผู้ชายของคุณภูมิเรียง เข้าใจที่ป้าพูดไหมห้ามยุ่งกับผู้ชายคนนั้นเด็ดขาด แล้วคุณป้าแน่ใจได้ยังไงอะคะ ว่าคุณวโรดมจะเป็นอย่างที่คุณป้าพูดจริงๆอะ โอ้ยนี่ ป้าว่าป้ามองคนไม่เคยผิด ไม่เคยพลาดเลยนะ ไม่ได้คิดไปเองด้วย หนูสิลองคิดตามนะ ผู้ชายหน้าตาดีๆ แบบนายวโรดม คอยดูแลคอยเอาใจใส่คุณภูมิเรียงซะขนาดนั้นน่ะ ถ้าไม่ได้ทำอย่างว่าเพื่อแลกกับเงิน แล้วจะทำอะไร แต่ยังไงสิก็ยังเชื่อนะคะว่า เขาไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้นอะ โอ๊ยหนูสิหยุดเถอะป้าบอกให้เลิกก็เลิกเข้าใจไหมนี่ ถ้าเกิดว่าคุณภูมิเรียงเขารู้ว่าหนูสิไปยุ่งกับเด็กของเขาอะมีปัญหาเกิดขึ้นกับพวกเราแน่ แต่คุณวโรดมเขามีอาชีพเป็นนักลงทุนนะคะ เขาลงทุนเก่งแล้วก็ลูกค้าเขาก็เยอะมากเลย คุณภูมิเรียงอาจจะเป็นแค่ลูกค้าของเขาก็ได้อะสิว่าเขาก็ดูมีเงินนะคะ เขาไม่น่ามีความจำเป็นต้องทำงานอย่างว่ากับคุณภูมิเรียงเลยอะ ๆเหรอการที่คนคนหนึ่งทำตัวให้ดูมีเงินไม่จำเป็นต้องมีเงินเสมอไป นี่หนูสิดูอย่างพวกเราสิทำไมอะเดี๋ยวก็ไปตกกับดักของเขาอย่างที่เราทำหรอก แต่สิเชื่อค่ะ ว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนเรา นี่ฉันต้องพูดยังไง ให้เธอต้องเชื่อฉันเนี่ยคะว่าผู้ชายแบบนายวโรดมเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหน นี่ ฉันรู้จักคุณภูมิเรียงดี แล้วฉันดูออกเลยว่าผู้ชายแบบนั้นเป็นคนยังไงเธอเข้าใจฉันไหมแล้วต่อไปถ้ามีปัญหาของคุณภูมิเรียงเนี่ยนะแผนพวกเราพังหมด มันไม่ได้พังแค่เธอนะพ่อเธอจะเดือดร้อนเธอเข้าใจที่ฉันพูดไหมเนี่ยฮะเฮ้ย นี่คุณภูมิเรียงเนี่ยเขาคิดจะเอาผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสะใภ้จริงๆเหรอถึงได้นัดทานข้าวกับครอบครัวอย่างเนี้ยอ้าวแล้วผู้ชายคนเนี้ยที่เธอบอกฉันว่าเขาเป็นพ่อของสีมาลาที่เป็นเจ้าของโรงงานเสื้อผ้าใช่ไหมฉันไม่ชอบเลยที่สีมาลาทำตัวเองว่าเหมือนกับมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ชายคนไหนก็ได้และลูกชายของฉันน่ะเป็นตัวเลือกคนหนึ่งเท่านั้นผู้ชายคนนี้ที่อยู่กับสีมาลาชื่ออะไรนะ
ที่ชื่อคุณวโรดมค่ะคุณพันพิษ วโรดม แล้วทำไมผู้ชายคนนี้เธอถึงได้เจอเขาอยู่กับคุณภูมิเรียง ถ้าเขาเป็นตัวเลือกหนึ่งของสิมาลา ก็เท่ากับว่า เขาเป็นคู่แข่งของทัศนัยในวโรดมเนี่ยเป็นใครกันแน่ ฉันว่านะ ยังมีเรื่องอีกมากมายของสิมาลาที่เราไม่รู้ เพราะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละ มันจะทำให้ผู้หญิงอย่างสิมาลาออกไปจากชีวิตฉันและลูกจนได้ มันจะต้องมีสักเรื่องที่ใช้กำจัดผู้หญิงคนนี้ออกไปจากชีวิตลูกชายฉันให้ได้ รีบไปหามา ได้ค่ะคุณพันพิษ แล้วคุณป้าแน่ใจได้ยังไงอะคะว่าคุณวโรดมจะเป็นอย่างที่คุณป้าพูดจริงๆอะ ผู้ชายหน้าตาดีๆแบบนายวโรดม คอยดูแลคอยเอาใจใส่คุณภูมิเรียงซะขนาดนั้นน่ะ ถ้าไม่ได้ทำอย่างว่าเพื่อแลกกับเงิน แล้วจะทำอะไร ผมขอโทษ คุณไม่ควรมาเจอผู้ชายแบบผม หรือเป็นเพราะเรื่องคุณภูมิเรียงเขาเลยพูดกับฉันแบบนั้น วันก่อนผมเจอวโรดมที่คอนโดแห่งหนึ่ง ที่นั่นคือที่ไหนคะแล้วคุณไปหาใครหรือเปล่า ผมไปที่นั่นประจำแต่ไปทำไม ผมไม่ควรพูดกับคุณดีกว่า คอนโดคุณภูมิเรียงเหรอ เป็นไงครับ ที่ตรงนี้เป็นไงบ้าง ก็ดีนะคะ ใกล้โรงเรียนแล้วก็ไม่ห่างจากหมู่บ้านมากด้วย ใช่ครับ แถวนั้นเนี่ยอยู่กันเป็นครอบครัว เป้าหมายเนี่ยตรงตามคอมมิวนิสต์มองของเรา ผมว่าเวิร์คครับ ฉันก็เห็นด้วยค่ะ คุณพ่อคุณว่าไงบ้างครับ หลังจากที่เราไปทานข้าวด้วยกัน เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เขาก็ดูจะชอบโครงการของคุณ แล้วก็น่าจะชอบผมมากด้วย จริงสิคะ คุณไม่ได้อยู่กับคุณแม่คุณเหรอ แล้วคุณแม่คุณอยู่ที่ไหน แม่ผมอยู่คอนโดคนเดียวนะครับ มีอะไรหรือเปล่า พอดีว่าวันก่อนที่ไปช้อปปิ้งกันนะคะคุณแม่คุณอยากได้เสื้อตัวหนึ่งแต่ว่าไซส์มันหมด แล้วพอดีตอนนี้ที่โรงงานฉันได้ผ้าแบบนั้นมา ฉันก็เลยอยากจะเข้าไปถามท่านนะคะว่าท่านยังอยากได้อยู่ไหมถ้าอยากได้เนี่ยฉันจะให้ที่โรงงานตัดให้คอนโดของแม่คุณอยู่ที่ไหนล่ะคะ ที่จริงคุณแม่ผมไม่ค่อยชอบให้ใครไปหาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีแค่ไม่กี่คนที่รู้ว่าแม่ผมอยู่ไหน ค่ะ แต่ที่ฉันถามเนี่ยเพราะว่าเผื่อว่าแม่คุณอยากได้จริงๆเนี่ยฉันจะได้เข้าไปที่นั่นไปวัดตัวให้เลย ไม่แน่ใจว่าแม่คุณจะสะดวกให้เข้าไปหาไหมคะ ถ้างั้นคงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมส่งที่อยู่ให้คุณแล้วกัน คุณจะได้ไปเซอร์ไพรส์ให้แม่ผมดีใจเพราะแม่ผมเนี่ยชอบคุณมากเลยนะ ทำไมล่ะแม่ วันนี้วันหยุดผมอ่ะ ผมแค่จะแวะเข้าไปหาแป๊บเดียวเอง สรุปเข้าไปหาไม่ได้ใช่ไหม โอเค ถ้าเข้าไปหาได้เมื่อไหร่ก็โทรบอกผมแล้วกัน เ
ทัศนัยค่ะคุณทัศนัย คุณยังไม่ได้จะไปหาแม่ผมวันนี้ใช่ไหม ทำไมล่ะคะ มีอะไรหรือเปล่า คือผมว่าคุณแม่ผมยังไม่สะดวกอะครับ พอดีว่าวันนี้วันหยุดนะคะความจริงแล้วฉันกะว่าจะเข้าไปวันนี้ด้วยซ้ำอะไม่ได้เหรอคะ เอาเป็นว่า อย่าเพิ่งเข้าไปหาแม่ผมเลยแล้วกันครับ แล้วก็อย่าบอกให้แม่ผมรู้ด้วยว่า คุณรู้ที่อยู่มาจากผมอะ เดี๋ยวนะคะ ฉันไม่เข้าใจว่า จริงๆแล้วคุณต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ คุณอยากจะบอกอะไรฉันน่ะ คือ ผมบอกอะไรคุณมากไม่ได้ครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งเข้าไปเลยนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ ผมต้องวางแล้ว ฮัลโหล คุณทัศนัย หวังว่าจะเป็นอย่างที่คิดนะ สิมมัลลา ครับคุณสิ คุณโดมคะ คือตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคุณสะดวกมาเจอฉันแถวออฟฟิศฉันหน่อยไหมคะ พอดีผมกำลังไปหาลูกค้านะครับ คุณสิมีอะไรหรือเปล่าครับ ฉันไม่ได้มีอะไรด่วนหรอกค่ะ แต่ฉันแค่มีเรื่องอยากที่จะปรึกษาคุณ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณสะดวกให้ฉันไปหาที่ไหนไหมคะ ฉันไปได้นะ พอดีผมไม่แน่ใจว่าผมจะเสร็จจากลูกค้าเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอโทรหาคุณอีกทีนึงได้ไหมครับ คุณขยันจังเลยนะคะ วันหยุดก็ยังต้องดูแลลูกค้าอีกอะ พอดีว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สะดวกแค่วันนี้นะครับ ได้ค่ะงั้นคุณไปทำธุระของคุณเถอะค่ะ ครับ ขอโทษนะคะ ครับ ฉันมีเรื่องรบกวนจะถามหน่อยนะคะ ได้เลยครับถามได้เลยครับ คุณทัศนัย คุณสี่ครับ
คุณมาหาคุณแม่ผมหรือเปล่าครับ ไปด้วยกันก็ได้นะครับ ผมกำลังจะมาหาคุณแม่อยู่พอดี อ้าวคุณบอกว่าคุณแม่ของคุณไม่สะดวกไม่ใช่เหรอคะ นั่นน่ะสิครับ ผมบอกคุณไปแล้วนี่ แล้วทำไมคุณถึงมาตอนนี้ล่ะครับ มีอะไรหรือเปล่า พอดีว่าฉันแวะผ่านมาแถวนี้นะคะก็เลยลองแวะเข้ามาดู คอนโดนี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าผมมาบ่อยๆ ไปหาคุณแม่ผมด้วยกันไหมครับ ผมกำลังจะไปหาคุณแม่พอดี หรือว่าคุณสีอยากจะรู้อะไรหรือเปล่าครับ เข้าไปกับผมพร้อมกันก็ได้นะครับ คุณแม่น่าจะอยู่ในห้อง แต่ผมไม่รู้นะครับ ว่าเขาจะอยู่กับใคร เชิญครับ ทำไมถึงเปลี่ยนใจแล้วล่ะครับ ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว อยู่ๆก็ไม่อยากเข้าไปซะอย่างนั้น ก็ฉันกลัวว่าคุณแม่คุณจะไม่สะดวกจริงๆอย่างที่คุณบอกนะคะ ผมนึกว่าคุณมาที่นี่เพราะมีอะไรในใจซะอีก ไม่อยากรู้แล้วล่ะ แล้วคุณล่ะคะ คุณมีอะไรในใจ ที่อยากจะพูดพูดมาเลยดีกว่า คุณแม่ผมเนี่ย สุรสิทธิ์ค่ะคุณสุรสิทธิ์อยากจะเจอฉันเหรอคะ ได้ค่ะ สะดวก เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันไปเจอคุณนะคะ ค่ะ ฉันคงต้องไปคุยงานกับคุณสุรสิทธิ์แล้วล่ะค่ะเชิญคุณไปหาคุณแม่คุณเถอะ คุณนี้เปลี่ยนใจง่าย เปลี่ยนใจไวจังเลยนะครับ เฉพาะบางเรื่องนะคะ ฉันขอตัวนะคะ ผมไปส่ง คุณแม่ผมนัดไปทางคุณป้ารุจาว่าอยากเจอกับครอบครัวคุณสีแล้วครับ ใช่ค่ะคุณแม่ยังไม่ได้บอกคุณเหรอคะ คุณแม่มีพูดถึงแล้วครับ ว่าอยากให้ผมพาคุณไปทำความรู้จักกับท่านมากขึ้น ผมตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะชวนคุณพ่อคุณแม่ไปที่บ้านเมื่อไหร่ดี ผมว่าจะถามคุณก่อนนะครับ ไม่อยากให้คุณอึดอัดถ้าต้องพาคุณพ่อคุณแม่ไปเจอคุณแม่ผม ไม่คิดว่าคุณแม่จะใจร้อนแล้วนัดไปทางคุณป้ารุจาแบบนี้ คุณแม่ไม่เคยให้ผมตัดสินใจอะไรเองเลย ท่านอาจจะงานยุ่งก็ได้นะคะ งั้นผมรอให้คุณสิสะดวกรอให้คุณป้ารุจานัดไปนะครับ ได้ค่ะ สายจากโรงงานนะครับ ผมขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหลครับ ติดต่อคุณแม่ไม่ได้เลยเหรอครับโอเคครับ ได้ครับ มีงานด่วนเหรอคะ ครับ พอดีที่โรงงานมีปัญหานิดหน่อยนะครับ แล้วติดต่อคุณแม่ไม่ได้เลย คุณไปเถอะค่ะ ฉันเข้าใจ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ค่ะ
พันทิพย์ถ้าเธอยังไม่เลิกยุ่งกับลูกชายฉัน ฉันจะทำให้ผู้ชายทั้งโลกเนี้ยรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงยังไง ยังไงอะคะแล้วฉันเป็นผู้หญิงยังไง ก็เป็นผู้หญิงที่นอนกับผู้ชายไปทั่วไงโอ๊ยทำหน้าตกใจ นี่คุณแอบตามดูฉันเหรอ โอเค ถ้าจะทำกันถึงขนาดนี้แต่ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมเวลาคุณสุรสิทธิ์พูดถึงคุณเนี่ยเขาไม่เคยมีความสุขเลย เพราะคุณเลี้ยงลูกแบบนี้ไง คุณทำให้ลูกอึดอัด ตามติดทุกฝีก้าว แล้วเขาก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำขนาดเนี้ยไม่ต้องมาสารละแหนยุ่งเรื่องการเลี้ยงลูกของฉันหรอก แล้วนี่คุณสุรสิทธิ์เขารู้ไหมคะว่าคุณทำกับฉันแบบเนี้ย ยังจะกล้ามาพูดอีกนะ ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยก็คงจะอ่อยผู้ชายไม่เลิกอ่อย1 คน2 คน3 คน แล้วก็พาขึ้นห้องนอนไปพร้อมๆกันเลย คืออะไรอะ คืออะไรเหรอ คืออะไร คืออะไร นี่คืออะไร เธอนี่มันเป็นผู้หญิงที่สันส่อนจริงๆเลย นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์มากล่าวหาฉันแบบนี้นะ นี่มีสิทธิ์อะไรมาทำกิริยามารยาทแบบนี้กับฉัน ทำผิดแล้วยังไม่รู้จักสำนึกผิดอีก ถ้าเธอยังจะมาอ่อยแล้วมายุ่งกับลูกชายฉันอีก ฉันจะทำให้คนทั้งโลกนี้รู้ ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สัมสอนยังไง ผู้หญิงยำต่ำอย่างเธอเนี่ยไม่คู่ควรที่จะมาแตะต้องลูกชายของฉันหรอก โดม ค่ะคุณโดม คุณสิครับ ผมคุยธุระกับลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ ค่ะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ แล้วที่คุณบอกว่าคุณมีเรื่องอยากจะปรึกษาผม ถ้าเรามาเจอกันคืนนี้คุณจะสะดวกไหมครับ สิครับ ค่ะ ผมถามว่าถ้าคืนนี้เราเจอกันคุณสะดวกไหมครับ ได้ค่ะ คืนนี้เราเจอกันที่ไหนล่ะคะ วันนี้ไม่ว่างแล้วหรอครับคุณสิไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวเราค่อยนัดกันใหม่นะครับ ครับคุณสิอ้าวคุณแม่ วันนี้คุณแม่ไปไหนมาเหรอครับ ไม่มีใครติดต่อคุณแม่ได้เลย แม่ก็ไปธุระมานิดหน่อยจ้ะ เอ๊ะ เมื่อกี้แม่เห็นลูกคุยกับศิวาลา ว่าไงบ้างจ๊ะ ลูกคุยกับสิมาลาเรื่องที่ว่าคุณแม่อยากไปนัดเจอครอบครัวเขานะครับสิมาลาบอกลูกแล้วว่าคุณแม่นัดไปทางคุณป้ารุจา ใช่จ้ะ แม่ก็แค่อยากเร่งให้อะไรมันเร็วขึ้น ไม่ดีหรอ
คุณแม่ควรให้ลูกตัดสินใจชีวิตของลูกเองบ้างนะครับ แหมแม่ก็แค่อยากช่วยอ่ะ แล้วเมื่อกี้เห็นคุยกับสิมาลาว่าเขาไม่ว่าง แล้วเขามีอะไรเหรอ เขาไปไหนกับใคร สิมาลาเขามีนัดกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เลยไม่ว่าง อย่างนั้นเหรอ ทำไมคุณแม่พูดแบบนั้นล่ะครับ วันนี้ฉันไปเจอคุณสุรสิทธิ์มานะคะ เราคุยกันว่า จะนัดครอบครัวของเขากับครอบครัวของฉันให้เจอกัน แล้วเมื่อวันก่อน ฉันก็พาคุณพ่อไปเจอคุณทัศนัยกับคุณภูมิเรียงมานะคะ คุณรู้จักคุณภูมิเรียงไหมคะ ไม่ครับ คุณโดม คุณโดมคะ ฉันอยากรู้ว่า คุณเคยมีความคิดที่จะให้ครอบครัวของเราสองคนเจอกันบ้างไหม ผมไม่ค่อยสะดวกนะครับ ฉันถามคุณจริงๆนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับฉันกันแน่คะแล้วถ้าเราไม่ได้อยากรู้จักกันไปมากกว่านี้ คุณจะมาเจอฉันทุกครั้งที่ฉันโทรหาคุณทำไมอะโดม คุณมีอะไรจะบอกฉันไหมคะ คุณช่วยพูดอะไรก็ได้อะให้ฉันรู้จักคุณมากกว่านี้ ฉันอยากรู้เรื่องราวของคุณมากกว่านี้หน่อยได้ไหม ทุกครั้งที่ฉันถามคุณอะคุณก็จะตอบเหมือนเดิมไม่ คือผมสิครับ คุณเสร็จ ไหนคุณบอกว่ามีนัดกับดินเนอร์กับเพื่อนๆ คุณถึงมาเจอผมไม่ได้ไงครับ คุณมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณวโรดม คุณบอกผมตรงๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องโกหกกันด้วย คุณคุยธุระกับคุณสุรสิทธิ์นะครับ ผมขอตัวนะครับ คุณสุรสิทธิ์ เพื่อนๆสีโทรมาแคนเซิลนะคะ แล้วคุณวโรดมก็โทรมาพอดี คุณไม่เชื่อใช่ไหม แล้วถ้าอย่างนั้น คุณพันพิษบอกคุณว่าอะไรล่ะคะ คุณแม่คุณ เขาบอกให้คุณมาหาสิที่นี่ ใช่ไหมคะ เพราะการที่คุณมาที่เนี่ย มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะคะ คุณสี่ครับ
สิบอกตามตรงนะคะ ว่าตอนนี้คุณแม่คุณเข้ามาก้าวไก่เรื่องส่วนตัวของสิมากเกินไปแล้วอะ นี่คุณหมายความว่ายังไง แม่ผมไปยุ่งอะไรกับคุณ แล้วทางนั้นคุณรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าสิอยู่ที่นี่ คนของคุณแม่ผมไปบังเอิญได้ยินคุณคุยกับคุณวโรดมอะครับ บังเอิญเหรอคะที่คุณคิดว่าทั้งหมดเป็นเรื่องบังเอิญเหรอ แล้วคุณก็เชื่อในคำพูดของแม่คุณเหรอคะ ผมไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องพวกนั้นหรอกครับ ว่าคุณแม่ผมรู้ได้ยังไงอะแต่คือผมแค่ไม่พอใจที่คุณไม่พูดตรงๆกับผมว่าคุณมาเจอกับคุณวโรดมคือคุณสี่คือถ้าคุณบอกผมตรงๆผมจะไม่ว่าอะไรคุณเลยนะ ฉันแค่ไม่อยากทำให้คุณไม่สบายใจอะค่ะ ถึงไม่ได้บอกกับคุณตรงๆ แต่คุณวโรดมเขามีเรื่องที่จะต้องคุยกับฉันจริงๆ มันก็เท่านั้นเอง ผมขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะคุณทั้งสองคนนะ แต่ต่อไปนี้ ถ้าคุณมีอะไรคุณจะไปไหนก็ได้ แต่ผมขอให้คุณบอกผมตรงๆได้ไหมครับ ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วอะค่ะ ว่าถ้าฉันยังยุ่งกับคุณอยู่ คุณแม่ของคุณจะเลิกยุ่งกับชีวิตส่วนตัวของฉันได้ไหมคุณสุรสิทธิ์ฉันคิดว่าฉันคงต้องขอทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวสิครับคุณสิทธิ์ผมขอโทษ ผมขอโทษที่คุณแม่ผมเข้าไปวุ่นวายในชีวิตคุณ ต่อไปนี้ผมจะไม่ให้แม่ผมเข้าไปยุ่งกับชีวิตคุณอีกนะครับ นะครับคุณสิทธิ์ให้โอกาสผมนะครับ นะครับ ตอบหน่อยได้ไหมถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหมใครก็อยากได้ดีพยายามที่แต่บางทีชีวิตก็เล่นตลกร้ายให้ฉันทำใจต้องเป็นคนเลว